หลายครั้งเราเคยตั้งคำถามกับตัวเองว่าฉันคือใครฉันมาจากไหนฉันเกิดมาเพื่ออะไรความสุขอยู่ที่ไหนแต่ก็ยังไม่เคยได้รับคำตอบที่ทำให้เรารู้สึกสั่นสะเทือนจากข้างในจริงๆสักทีมาร่วมเดินทางเพื่อหาคำตอบไปพร้อมกันกับอาริยาเมตยานิยายที่เป็นเสมือนกุญแจเปิดประตูไปสู่การค้นพบคำตอบที่แท้จริงจากภายในของคุณเองมนุษย์ทุกคนมีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตนเองอยู่ส่วนแรกคือจิตสำนึกเป็นส่วนที่ควบคุมร่างกายขณะที่รู้สึกตัวหรือยังตื่นอยู่ไม่ว่าจะทำอะไรต้องผ่านการทำงานของจิตสำนึกทั้งสิ้นส่วนที่สองจิตใต้สำนึกหรือตัวตนแก่นแท้จิตส่วนนี้จะไม่ปรากฏตัวออกมาตราบใดที่เรายังใช้จิตสำนึกอยู่และหากเราต้องการเข้าถึงองค์ความรู้ของจักรวาลเราต้องจูนขึ้นความถี่จิตสำนึกให้ตรงกับจิตใต้สำนึกให้ได้ก่อนจากนั้นค่อยตั้งคำถามเพื่อให้จิตใต้สำนึกเป็นสื่อกลางไปคว้านหาคำตอบมาทุกสิ่งทุกอย่างในเอกภพล้วนอยู่ในรูปแบบของความสัมพันธ์และอยู่ภายใต้กฎของพื้นที่และเวลาความสัมพันธ์หมายถึงสิ่งหนึ่งจะดำรงอยู่ได้ก็เพราะว่ามีอีกสิ่งหนึ่งดำรงอยู่เสมอเช่นสมมติว่าทั้งเอกภพมีแต่ความสว่างมองไปทางไหนก็พบแต่ความสว่างทั่วไปหมดดังนั้นความสว่างจะไม่เรียกความสว่างอีกต่อไปเพราะว่ามันไม่มีความมืดมาเป็นตัวเปรียบเทียบทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายใต้วัฏจักรของการแปรเปลี่ยนจากสิ่งหนึ่งไปสู่อีกสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นหมุนเวียนเป็นวงจรเริ่มต้นดำรงอยู่เปลี่ยนแปลงสิ้นสุดและกลับมาเริ่มต้นใหม่เช่นการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลกลางวันกลางคืนดังนั้นการแปลเปลี่ยนจากสิ่งหนึ่งไปเป็นอีกสิ่งหนึ่งจะใช้เวลานานแค่ไหนขึ้นอยู่กับพลังงานที่ใช้ในการขับเคลื่อนและระยะห่างระหว่างสิ่งนั้นทุกสรรพสิ่งมีต้นกำเนิดมาจากที่เดียวกันสสารมีการสั่นสะเทือนสสารที่คล้ายกันจะดูดเข้าหากันรวมเป็นหนึ่งเดียวกันโดยคลื่นความถี่บวกหรือคลื่นความรักนั่นเองก่อเกิดเป็นสิ่งต่างๆเช่นแร่ธาตุดินน้ำพืชสัตว์มนุษย์คลื่นความถี่ทั้งหมดจะถูกปล่อยออกมาจากพืชสัตว์และโดยเฉพาะมนุษย์ที่สามารถสร้างคลื่นความถี่ที่เข้มข้นที่สุดได้และโดยเฉพาะมนุษย์ที่สามารถสร้างคลื่นความถี่ได้เข้มข้นที่สุดทั้งบวกและลบก่อให้เกิดแรงสั่นสะเทือนส่งผลให้ก้อนธาตุใต้ผิวโลกระเบิดโลกจึงเกิดการหมุนเกิดเป็นจักรวาลทางช้างเผือกและกาแล็กซี่ดังนั้นมนุษย์จึงเป็นผู้ขับเคลื่อนจักรวาลมนุษย์เป็นกลุ่มก้อนของพลังงานเกิดจากการสั่นสะเทือนจากเซลล์ภายในร่างกายโดยจะสั่นสะเทือนเป็นคลื่นความถี่บวกหรือลบขึ้นอยู่กับความคิดและคำพูดที่เรามีต่อสิ่งต่างๆเหล่านั้นโดยกฎของจักรวาลสิ่งที่เหมือนกันจะเข้าหากันคิดอย่างไรได้อย่างนั้นแต่ว่าเราคือพระเจ้าโลกจะเป็นแบบที่เราคิดเสมอสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากสัตว์คือมนุษย์รู้จักคิดตั้งคำถามและชื่นชมพระเจ้าสร้างโลกใบนี้ขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์ได้ชื่นชมให้เราฝึกที่จะชื่นชมและเห็นคุณค่าของตนเองและทุกสรรพสิ่งที่อยู่รอบตัวเราทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตทุกวันนี้มนุษย์ปล่อยคลื่นลบออกมามากเกินไปโดยไม่รู้ตัวประกอบกับเทคโนโลยีต่างๆที่ทำลายสิ่งแวดล้อมกำลังจะทำให้เกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ในอีกไม่นานนี้ตอนนี้คนทั้งโลกต้องร่วมใจเป็นผลิตคลื่นความถี่ด้านบวกออกมาให้มากที่สุดด้วยการมอบความรักให้กันและกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้อภัยกันไม่ก้าวล่วงซึ่งกันและกันไม่ฆ่ากันไม่เบียดเบียนกันความรักความเมตตาจะช่วยค้ำจุนโลกการจะได้คลื่น
ความถี่ด้านบวกนั้นต้องทำผ่านจิตสำนึกที่ทำแบบไม่มีวัตถุประสงค์อื่นใดแอบแฝงเช่นการให้สิ่งของกับใครสักคนต้องเป็นการให้ที่บริสุทธิ์ใจปรารถนาให้ผู้รับมีความสุขไม่ใช่ให้เพื่อตนเองมีความสุขหรือได้บุญหรือขึ้นสวรรค์วิธีการที่ธรรมชาติทำให้เกิดขึ้นความรักขึ้นมาคือการเกิดภัยธรรมชาติหรือเกิดการตายของสัตว์จำนวนมากเหตุการณ์เหล่านี้เป็นเสมือนเงื่อนไขที่กระตุ้นให้มนุษย์เรียนรู้ที่จะช่วยเหลือผู้อื่นที่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติเริ่มให้ความสำคัญกับปัญหาสิ่งแวดล้อมมากขึ้นความรักมี4ระดับที่1มอบความรักให้คนที่ด้อยกว่าเราเช่นใครสักคนไปพบกับคนหรือสัตว์ที่กำลังอดอยากหิวโหยเขาจะสามารถหยิบยื่นความช่วยเหลือให้อย่างง่ายดายเพราะเห็นว่าเขากำลังแย่กว่าเราระดับที่2มอบความรักให้คนที่เสมอกับเราคนระดับนี้พบเจอได้ทั่วไปในชีวิตประจำวันเพื่อนร่วมงานลูกค้าคนข้างบ้านเพื่อนร่วมโลกการจะมอบความรักให้คนกลุ่มนี้ต้องก้าวข้ามและปล่อยวางความกลัวว่าตัวเองจะเสียเปรียบให้ได้ระดับที่3มอบความรักให้คนที่เหนือกว่าเราเช่นรักคนที่รวยกว่าเก่งกว่ามีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าความรักระดับนี้เป็นการแสดงออกถึงความยินดีที่ผู้อื่นมีสิ่งที่ดีกว่าเราระดับที่4มอบความรักให้ศัตรูหรือคนที่เราเกลียดไม่ว่าจะเกลียดชังใครไม่ว่าคนนั้นจะช่วยร้ายแค่ไหนแต่ถ้าเมื่อไหร่มีความเกลียดชังอยู่ในใจเรานั่นเท่ากับเราได้เป็นฝ่ายของเขาไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นให้เราเปลี่ยนจากความเกลียดเป็นความรักแบบบริสุทธิ์ใจรักแบบไร้เงื่อนไขให้อภัยเขาได้ทุกกรณีคนที่ทำได้ทั้งจักรวาลจะยกย่องให้เขาเป็นผู้มีวิวัฒนาการขั้นสูงหรือเป็นรูปธรรมขั้นสูงทันทีเราจะต้องพัฒนาทักษะความรักของเราให้กลายเป็นความรักระดับ4ให้ได้ตลอดเวลาเพื่อจะให้เราอยู่รอดในยุคที่3แม่เหล็กโลกกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปความรักถ้าคิดด้านบวกจะเป็นการให้การแบ่งปันความสุขหรือความอิ่มเอมใจที่เห็นคนที่เรารักมีความสุขแต่ถ้าคิดด้านลบหรือด้วยความกลัวจะกลายเป็นความหวงแหนความไม่แบ่งปันการครอบครองเป็นเจ้าของคนเดียวความต้องการเก็บไว้คนเดียวคือแนวคิดเรื่องการแบ่งแยกเมื่อเกิดความรู้สึกแบ่งแยกตัวเองจากคนอื่นและทำให้รู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวคุณสมบัติรูปธรรมขั้นสูงสั่นสะเทือนความรักระดับ4ตลอดเวลารู้จักการตั้งคำถามและหาคำตอบด้วยตัวเองโดยส่งกระแสความคิดออกไปเพื่อหาคำตอบในจักรวาลวิธีการตรวจสอบว่าเราสามารถเป็นรูปธรรมขั้นสูงแล้วหรือยังเมื่อเจอกับสถานการณ์ที่ทำให้ไม่พอใจลำดับชั้นที่1ตอบสนองต่อความโกรธทันทีด้วยการแสดงออกทางกายภาพเช่นลงมือทำร้ายคนที่ทำให้โกรธหรือต่อว่าด่าทอซึ่งเป็นการแสดงออกทางกายภาพทั้งสองได้ปล่อยพลังงานลบออกสู่โลกไปแล้วผลที่ตามมาคือทั้งคู่ไม่พอใจต่อกันผูกใจเจ็บเกิดเป็นการเกี่ยวกรรมอนาคตต้องมาเจอกันอีกเพื่อแก้ไขบทเรียนนี้ลำดับชั้นที่2มีความโกรธอยู่แต่ไม่แสดงออกทางกายภาพแบบนี้ยังถือว่าปล่อยพลังงานลบออกไปและนับว่าเป็นการเกี่ยวกรรมทางพลังงานหรือมโนกรรมลำดับชั้นที่3มีความโกรธไม่แสดงออกแล้วให้อภัยได้ช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับทักษะของแต่ละคนแม้ว่าจะให้อภัยได้แล้วแต่ก็ยังเกิดการเกี่ยวกรรมและต้องกลับมาเจอสถานการณ์เดิมซ้ำอยู่ดีเพราะพลังงานลบได้ถูกส่งออกไปแล้วลูกทำชั้นสูงต้องทำลำดับชั้นที่4เท่านั้นคือจะต้องไม่มีการปล่อยขึ้นลบใดๆออกไปเลยตั้งแต่แรกไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้โกรธมากแค่ไหนนอกจาก
จากเขาจะไม่ปลดปล่อยความชังออกมา แล้วเขายังต้องปล่อยคลื่นความรักออกมาให้ได้อีกในความคิดของบางคนจะบอกออกมาทันทีเลยว่าทำยากมากๆแต่ห้ามคิดเช่นนั้นนะคะต้องคิดบอกว่าเราทำได้และเราจะต้องทำให้ได้ดีขึ้นเราจะไม่โกรธเราจะมอบพลังความรักให้กับทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวที่สุดของที่สุดคือเราสามารถแสดงความรักออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติด้วยจิตสำนึกรักที่บริสุทธิ์จริงๆบริสุทธิ์ทั้งก่อนและหลังของกระบวนการตรงจุดนี้ก่อนคือการทำจิตสำนึกรักอย่างบริสุทธิ์ใจเพื่อขับเคลื่อนการกระทำของเราโดยไม่มีสิ่งใดแอบแฝงหรือหวังสิ่งใดตอบแทนมันเป็นการกระทำด้วยความรู้ว่าสิ่งนั้นดีจึงตัดสินใจทำหลังคือการกำจัดให้สิ้นชำระให้สิ้นไม่เหลือผลกรรมใดๆในทุกห่วงเวลาเช่นในวินาทีที่เราตัดสินใจให้อภัยคนที่มาเอาเปรียบเรารวมทั้งมอบความรักความปรารถนาดีอย่างจริงใจกับเขาไปนั้นผลที่ได้รับในปัจจุบันคือเราไม่ได้สร้างความขุ่นเคืองใจให้แก่เขาคนนั้นและยังไม่ได้สร้างความผูกอาฆาตพยาบาทที่จะมีต่อกันจนทำให้ต้องเกี่ยวกรรมเพื่อไปเกิดร่วมกันในอนาคตอีกและในขณะเดียวกันเราก็ได้แก้ไขพันธสัญญาเก่าที่เคยมีต่อกันในอดีตด้วยสรุปคือการกระทำเพียงครั้งเดียวสร้างความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้นทั้ง3โลกคืออดีตปัจจุบันอนาคตเห็นไหมล่ะคะว่าเราสามารถแก้ไขพันธสัญญาได้เลยในตอนนี้ในเวลานี้สิ่งที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเพียงแค่เราระลึกและใช้สติอยู่กับตอนนี้เวลานี้ก็จะสามารถแก้ไขพันธสัญญาต่างๆได้ความวิตกกังวลหรือความกลัวครอบงำจิตใจตั้งแต่สิ่งที่เล็กน้อยที่สุดคือเรื่องการกินทั้งอาหารที่มีอยู่อย่างเหลือเฟือเพียงพอสำหรับทุกคนในโลกพวกเราใช้ความกลัวขับเคลื่อนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีชีวิตคู่การทำงานการศึกษาการปกครองแม้กระทั่งเรื่องที่ควรจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักนั่นคือเรื่องศาสนาทำอย่างไรเราถึงจะไม่มีความกลัวความรู้ทำให้เรารู้ให้ได้ถ้ารู้จริงความกลัวจะหายไปเองความวางใจต้องมีส่วนผสมของความรักเสมอศาสดาทุกพระองค์ล้วนใช้ความรักและความรู้ทั้งสิ้นการเข้าถึงการรู้มี2วิธีรู้จากภายนอกคือรู้จากสิ่งที่ตาหูจมูกลิ้นการสัมผัสการรู้นี้ไม่สามารถทำให้เราเข้าถึงการรู้ที่แท้จริงได้เพราะมันมีข้อจำกัดมากมายรู้จักภายในด้วยการถ่อมใจไม่ใช่แค่ถ่อมใจกับคนอื่นๆเพียงอย่างเดียวแต่หมายถึงการถ่อมใจต่อตัวตนที่ศักดิ์สิทธิ์ของเราในตัวเราทุกคนยังมีใครอีกคนที่เป็นตัวตนที่สูงส่งอาศัยอยู่จุดเริ่มต้นของความรักคือรักตัวเองโดยให้กับเข้ามาเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณที่สูงส่งที่อยู่ภายในตัวเราปล่อยวางตัวตนจิตสำนึกเริ่มรับฟังเสียงจากภายในจิตใต้สำนึกวิธีเชื่อมต่อคือการปรับจูนให้จิตสำนึกเป็นคลื่นเดียวกับจิตใต้สำนึกคือการหายใจเข้าลึกยาวๆฉันขอมอบความรักให้กับตัวตนที่สูงส่งของฉันประโยชน์ของการเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกได้คือเราสามารถตั้งคำถามเพื่อให้ครูรุภายในจิตใต้สำนึกค้นหาคำตอบจากจักรวาลมาให้เราจะได้คำตอบที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริงก็ต่อเมื่อถามโดยต้องวางความคิดและอัตตาลงก่อนเสมอการฟังดนตรีและดูงานศิลปะเป็นการให้อาหารและความสงบสุขกับจิตใต้สำนึกมนุษย์ทั่วไปที่ยังหลับอยู่จะแสดงออกและโต้ตอบกับเหตุการณ์ต่างๆเป็นอัตโนมัติไม่รู้ตัวว่าตนเองถูกขับเคลื่อนมาจากการตัดสินและตีความสถานการณ์ต่างๆจากประสบการณ์ในอดีตของตนส่วนคนที่เริ่มรู้ตัวก็จะเห็นว่าตัวเองมีความคิดลบ
เกิดขึ้นจึงเกิดความไม่ชอบและไม่อยากให้เกิดอารมณ์หรือความคิดนั้นก็ทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นภายในจิตใจซ้อนทับเข้าไปการที่จะหลุดออกมาได้คือการยอมรับว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกับเราและสำรวจว่าอะไรเป็นต้นเหตุทุกอารมณ์ลบที่เกิดขึ้นลึกๆแล้วเกิดมาจากการที่เรากำลังกลัวอะไรบางอย่างจึงแสดงปฏิกิริยาบางอย่างออกไปเพื่อป้องกันตนเองไม่เพียงแค่เราที่เคยถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวคนอื่นๆก็ถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวเช่นเดียวกันเมื่อเราเห็นเช่นนี้แล้วเราก็จะให้อภัยได้เป็นอัตโนมัติและเป็นอิสระจากความกลัวที่เคยครอบงำเรามานานแสนนานเมื่อเราเป็นอิสระแล้วให้ทุกการกระทำของเราต่อจากนี้ขับเคลื่อนใหม่ด้วยพลังของความรักความกลัวเมื่อถูกผสมกับความคิดด้านลบจะกลายเป็นความเชื่อที่มีต่อความปรารถนาของเขาเช่นเป็นไปไม่ได้หรอกยากเกินไปฉันไม่มีทางทำได้คนเก่งกว่ายังทำไม่ได้เลยคำเหล่านี้กลายเป็นกำแพงที่ทำให้เขาล้มเลิกความตั้งใจที่จะเปลี่ยนไปเลือกทางอื่นแทนวิธีที่จะทำลายกำแพงนี้คือเปลี่ยนจากความกลัวเป็นความรักความเชื่อจะเปลี่ยนไปเช่นมันท้าทายมันน่าตื่นเต้นฉันทำได้เมื่อปราศจากความกลัวและอยู่ในสภาวะที่เบิกบานเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักเมื่อนั้นเราจะสามารถเข้าถึงความรู้ทางจิตแล้วช่องทางและวิธีการต่างๆที่จะทำให้ความปรารถนาสำเร็จและปรากฏขึ้นวิธีคิดแบบไม่แบ่งแยกเป็นการที่เรามองว่าสิ่งปฏิกูลเป็นของสกปรกจะต้องกำจัดมันจึงเกิดกระบวนการทำความสะอาดแต่ถ้าเราไม่คิดว่ามันเป็นสิ่งสกปรกมันก็ยังเป็นประโยชน์ต่อสิ่งอื่นๆได้อีกเช่นเรื่องการขับถ่ายและเอาตัวอย่างนี้มาเพื่อให้เป็นภาพประกอบที่ชัดเจนและอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องสกปรกแต่มันยังเป็นประโยชน์ต่อพืชต่อการย่อยของจุลินทรีย์เมื่อเราเห็นเช่นนี้แล้วเราจะไม่รู้สึกแบ่งแยกและเราก็จะรู้สึกเฉยๆทำไมต้องขับเคลื่อนใหม่ด้วยพลังของความรักเพราะว่าดวงจิตบนโลกมาจากต้นกำเนิดเดียวกันโดยดวงจิตของแต่ละกลุ่มสัญญาว่าจะมาทำภารกิจเป็นแหล่งพลังงานบวกความรักให้กับโลกพร้อมกันแต่พอมาเกิดใหม่ที่โลกกลับลืมที่เคยตกลงกันไว้แล้วใช้ชีวิตด้วยจิตสำนึกเพียงอย่างเดียวทำให้ไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วเราเกิดมาที่โลกทำไมรู้สึกโดดเดี่ยวและแปลกแยกดังนั้นกลุ่มดวงจิตที่เคยสัญญากันไว้ก่อนมาจึงพยายามสื่อสารผ่านจิตใต้สำนึกมากับความฝันเหตุการณ์ต่างๆรวมถึงคำถามที่เรามักถามกับตนเองว่าเราคือใครเกิดมาทำไมก็มาจากพวกเราเพื่อเตือนให้เราน้อมจิตสำนึกและวางตัวตนลงแล้วกลับมาเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกเมื่อเราเชื่อมต่อได้แล้วเราจะเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งทุกอย่างเข้าถึงความจริงทุกอย่างไร้ขีดจำกัดค้นพบศักยภาพที่แท้จริงภายในสำหรับดวงจิตที่ตื่นแล้วจะสามารถสื่อสารกับรูปธรรมชั้นสูงที่โลกคู่ขนานได้ด้วยภาษาจิตโดยเราจะสื่อสารกันผ่านภาพเหตุการณ์และความรู้สึกเป็นที่ทุกดวงจิตอาศัยอยู่ด้วยกันด้วยความรักระดับ4ตลอดเวลาและรู้สึกถึงความเป็นพี่น้องครอบครัวเดียวกันกับทุกคนมีธรรมชาติและผักผลไม้ที่อุดมสมบูรณ์ให้กินอย่างไร้ขีดจำกัดทุกคนไม่ได้ทำงานเพื่อตนเองแต่ทำเพื่อที่รักที่จะทำและสิ่งที่เขาทำนั้นให้เกิดประโยชน์กับผู้อื่นที่นั่นไม่มีการซื้อขายแต่เป็นการให้สิ่งที่เขาทำกับคนที่ต้องการมันโรงเรียนที่นั่นไม่ได้สอนความรู้แต่สอนวิธีการเข้าถึงแหล่งความรู้ด้วยตนเองคนที่นั่นบริโภคผักผลไม้และธัญพืชเท่านั้นทำให้พวกเขามีร่างกายที่ดูหนุ่มสาวตลอดและอายุยืนหลายหมื่นปีและเขาอยู่เพื่อรอดวงจิตกลุ่มเดียวกันที่ยังอยู่บนโลกใ
ให้ตื่นขึ้นแล้วกลับไปรวมเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้งเพื่อเดินทางกลับไปยังที่เขาจากมาพร้อมกันภาษาจิตเป็นภาษาสากลเป็นภาษาที่ใช้กันทั้งจักรวาลภาษาที่มีศักยภาพในการสื่อสารการสื่อสารที่ได้ที่สุดคือการสื่อสารที่ต้องเปล่งเสียงออกมาจากลำคอเพราะการสื่อสารออกไปไม่ตรงกับความเป็นจริงรวมถึงความสามารถในการได้ยินของอีกฝ่ายและความแตกต่างของภาษาซึ่งปัญหาต่างๆเกือบ 90% เกิดจากการสื่อสารการเรียนภาษาจิตต้องมีความพร้อม3ประการ 1. มีความพร้อมทางกายจะต้องหายใจลึกและยาวตลอดเวลาเพราะมันจะทำให้ร่างกายแข็งแรงก็จะส่งผลต่อสารแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีอยู่ในตัวเราสารแม่เหล็กไฟฟ้าในตัวของเราแข็งแรงสิ่งที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติคือความแข็งแรงของพลังจิตและนี่คือประการที่2อันเป็นผลมาจากการฝึกการหายใจ 3. ความพร้อมทางด้านอารมณ์เท่ากับความพร้อมของเครื่องรับเรามักใช้อารมณ์หรือความรู้สึกของตนเองเป็นบทบังสรรที่คนรอบข้างส่งมาคำถามจะจัดการมันได้อย่างไรต้องหยุดกระบวนการนี้ตั้งแต่วินาทีแรกของการรับรู้อย่าให้มันเกิดกระบวนการถัดไปหยุดแค่การรับรู้ว่าอะไรเป็นอะไรไม่ปรุงต่อด้วยการพยายามกำหนดรู้จากทักษะการหายใจที่ลึกและยาวให้ทันการตื่นรู้คือความเข้าใจความเป็นจริงตามธรรมชาติของทุกสรรพสิ่งมีคำถามว่าถ้าเราเป็นฝ่ายถูกลุกรานหากเราไม่ฆ่าเขาเขาก็จะมาฆ่าเราแล้วเราจะทำอย่างไรดีล่ะรักเขาสิถ้าเรารักเขาด้วยหัวใจบริสุทธิ์เราจะมีการปฏิบัติต่อเขาไม่เหมือนกับที่เราเคยทำมาอย่างแน่นอนด้วยวิธีนี้เราถึงเป็นผู้มีชัยชนะที่แท้จริงถ้าโชคดีเขาจะตื่นเพราะมันคือการทำให้เขากลับใจความบริสุทธิ์ที่แท้จริงคือจิตวิญญาณของเราจะต้องเผชิญกับเงื่อนไขและความสามารถจัดการกับเงื่อนไขนั้นๆได้โดยปราศจากอนุภาคกรรมใดๆการทำออกไปเผชิญกับบทเรียนบททดสอบว่าเราจะสามารถแสดงความรักต่อใครๆในโลกนี้ได้มากแค่ไหนเมื่อเราทำสิ่งใดโดยไม่เกิดความผิดพลาดไม่เผลอก้าวล่วงผู้ใดเราก็มีโอกาสที่จะปลดเปลื้องพันธนาการแห่งกรรมได้ท้ายที่สุดจิตวิญญาณของเราก็จะเป็นอิสระความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการได้มีได้ทำได้เป็นแต่มันเกิดจากใจที่สงบแบบที่ไม่มีเงื่อนไขหรือสถานการณ์ใดๆสามารถทำให้เราได้เปลี่ยนแปลงความเป็นตัวเราที่เข้าถึงความรักอันสูงสุดได้ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ที่ร้ายกาจเพียงใดจิตใจของเราก็ไม่มีทางสั่นสะเทือนเป็นอย่างอื่นโดยเด็ดขาดเรามักเผชิญกับคนสองประเภทคือคนที่พร้อมจะเข้าใจสัจธรรมในทันทีอย่างง่ายดายหรือคนที่พร้อมจะฆ่าเราได้ทุกเมื่อหากเขาไม่สบอารมณ์กับเราวิธีเอาตัวรอดจากคนประเภทที่สองนี้การยอมรับทุกอย่างแบบไร้เงื่อนไขยอมรับแบบไม่ต้องสนใจเรื่องความถูกผิดฝ่ายใดยอมแบบไม่ต้องคำนึงถึงความยุติธรรมหรือความได้เปรียบเสียเปรียบยอมตั้งแต่แรกเริ่มของการมีปฏิสัมพันธ์กับเขาคนนั้นเราอาจจะช่วยเขาตื่นได้เพราะเขาจะไม่เคยชินกับการแสดงออกซึ่งความรักด้วยการยอมเขาอาจจะไม่เคยได้รับประสบการณ์ที่เปี่ยมด้วยความรักอย่างนี้มาก่อนก็ได้และเมื่อเขาได้สัมผัสเขาจะเกิดความฉงนในช่วงแรกและเมื่อได้สติเขาจะกลับมาคิดทบทวนว่ามันคืออะไรจนท้ายที่สุดประสบการณ์แห่งความรักที่เรามอบให้กับเขานั่นแหละที่จะเป็นตัวเปรียบเทียบกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ถ้าโชคดีเขาก็จะตื่นมนุษย์ทุกคนคือพลังงานหลักที่ขับเคลื่อนโลกและจักรวาลที่มีต้นกำเนิดมาจากที่เดียวกันมีภารกิจมาเกิดที่โลกเพื่อทำภารกิจร่วมกันแต่ทุกดวงจิตที่มาเกิดกับหลับไหลอยู่และปล่อยให้จิตสำนึกทำหน้าที่ไปขับเคลื่อนชีวิตจิตสำนึกนี่เองทำให้มีตัวตนขึ้นมาตัวตนที่ถูกสร้างจากประสบการณ์ใน
ในอดีตและใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ความกลัวตลอดเวลาทำให้เกิดพลังงานลบขึ้นมากมายโลกกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ดังนั้นเพื่อช่วยโลกและเพื่อมนุษย์ให้พ้นจากภัยครั้งนี้ เราทุกคนต้องเริ่มต้นที่ตัวเองเข้าถึงและเชื่อมต่อกับจิตเดิมแท้ให้ได้ปล่อยคลื่นพลังความรักให้ได้ตลอดเวลาและช่วยกันปลุกเพื่อนที่ยังหลับอยู่ให้ตื่นขึ้นแล้วเรามาสร้างโลกใหม่ไปพร้อมกันโลกที่มีแต่ความรักความอุดมสมบูรณ์การแบ่งปันเบิกบานความสุขสงบบนผืนแผ่นดินเดียวกันเป็นยังไงบ้างคะอาจจะยาวนิดนึงนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆยังสงสัยต้องกลับมาฟังซ้ำจนกว่าเราจะเข้าใจเมื่อเราเข้าใจแล้วมันจะทำให้เราตื่นและเราจะมีความสุขและสิ่งที่เกิดคำถามในใจของเราก็จะทำให้เราเข้าใจแล้วเราจะสามารถเดินทางได้อย่างมีความสุขสวัสดีค่ะ